บนโซเชียลแชร์คลิปวิดีโอชื่อห้ามดื่มน้ำนี้นะทุกคนเดี๋ยวตายโดยเป็นการหยดสารเคมีที่บอกว่าใช้ทดสอบว่าน้ำดื่มแต่ละยี่ห้อนั้นสะอาดมีคุณภาพดีและอันตรายหรือเปล่าชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับการทดสอบในคลิปจริงไหมครับชุดทดสอบอันนี้ไม่ได้บอกอะไรเลยไม่สามารถดีเทคไอ้ตัวที่จะเป็นอันตรายได้เลยคือจะบอกว่าอันตรายถึงชีวิตเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้บอกชุดทดสอบที่เห็นในคลิปนั้นจริงๆแล้วใช้ทำอะไรครับเป็นการทดสอบความกระด้างในน้ำดื่มที่โรงงานใช้อยู่ทั่วไปมันคือคุณภาพไม่ใช่ความปลอดภัยวิธีการที่เขาใช้ก็คือหยดน้ำยาลงไปถ้ามีความกระด้างถึงระดับหนึ่งเนี่ยสีก็จะเปลี่ยนแล้วความกระด้างบ่งบอกถึงความอันตรายด้วยหรือเปล่าครับความกระด้างในน้ำดื่มไม่ใช่ตัวที่บ่งถึงอันตรายแต่ที่ความกระด้างเกิดจากเกลือหลักๆ2ตัวคือแคลเซียมและแมกนีเซียมซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยร่างกายก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้โดยไม่มีอันตรายหนึ่งในน้ำที่ผลทดสอบออกมาสีแดงม่วงดูน่ากลัวก็คือน้ำประปาเราจึงสอบถามข้อเท็จจริงไปที่ผู้ว่าการประปานครหลวงการทดสอบนี้บอกว่าน้ำประปาอันตรายห้ามดื่มเดี๋ยวตายจริงเหรอครับไม่จริงนะครับสารที่ยูทูบเบอร์มาทดสอบเป็นเพียงการหาความกระด้างในน้ำเท่านั้นนะครับน้ำประปาก็ผลิตตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกอยู่แล้วนะครับเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกแล้วเป็นเกณฑ์ของกรมอนามัยซึ่งน้ำประปาที่เราสามารถดื่มได้เนี่ยก็ใช้มาตรฐานนี้เป็นหลักกำหนดว่าความกระด้างเนี่ยยอมให้มีถึง100มิลลิกรัมต่อลิตรน้ำยาชนิดนี้เป็นน้ำยาที่ค่อนข้างจะไวมากเลยจริงๆแล้วน้ำยาพวกนี้ประมาณ 3-4 มิลลิกรัมต่อลิตรก็เป็นสีละในกรณีของน้ำประปาเนี่ยจะมีการควบคุมว่าไม่ให้เกิน100เนี่ยก็อาจจะสูงไปในโซนที่เกิน50-60ขึ้นไปเนี่ยสีก็จะเปลี่ยนเข้มขึ้นแต่ไม่ได้แสดงถึงอันตรายเลยก็แสดงถึงว่าน้ำประปาตรงนั้นเนี่ยเวลาทานอาจจะไม่ค่อยอร่อยนะฮะหรือบางครั้งไปต้มก็จะเกิดตะกอนอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำดื่มไม่แปลกใจที่สีจะออกมาแบบนั้นและหลากหลายเป็นเรื่องปกติทำให้เราสามารถเดากระบวนการผลิตได้อย่างน้ำยี่ห้อหนึ่งเขาใช้น้ำบาดาลนี่แหละนั่นก็ใช้ระบบน้ำอ่อนก็จะเห็นภาพว่าสีก็จะเป็นสีน้ำเงินที่ชัดเจนน้ำแร่เนี่ยที่มาจากต่างประเทศบางครั้งเป็นน้ำภูเขาออกมาเนี่ยก็จะมีสีที่เข้มกว่าน้ำที่เป็นน้ำ RO เนี่ยโดยที่ดึงทุกอย่างออกหมดทำให้สีเนี่ยออกมาค่อนข้างจะเป็นน้ำเงินแต่ถ้าเกิดบางยี่ห้อที่เขามีการเติมเกลือแร่เพื่อจะเพิ่มรสชาติที่อร่อยขึ้นเนี่ยพวกนี้ก็จะสีออกมาเป็นแดงๆมากขึ้นนะฮะแค่นั้นเองรวมทั้งน้ำประปาที่สีออกมาเข้มที่น้ำประปามีสีแดงเพราะว่าน้ำประปามีความกระด้างนะครับแต่เป็นแร่ธาตุนะครับขอยืนยันว่าน้ำประปาดื่มได้ครับและอันตรายในน้ำดื่มจริงๆก็คงทดสอบไม่ได้ง่ายขนาดนี้ครับคืออันตรายจากน้ำดื่มปกติมันจะมีสิ่งปนเปื้อนบางอย่างเช่นโลหะหนักหรือสารปนเปื้อนบางตัวที่มีประจุลบอย่างเช่นไนเตรตซัลเฟตฟลูออไรด์หรือฟอสเฟตบางตัวถ้ามีมากเกินไปก็จะมีอันตรายซึ่งอันนี้ชุดทดสอบนี้ไม่ได้เช็คได้หรอกสารบางอย่างที่ปนเปื้อนลงไปบางครั้งเราจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าหรอกต้องอาศัยการวิเคราะห์ทางเคมีแล้วจริงๆเราควรเลือกดื่มน้ำยังไงครับในเรื่องของความเป็นพิษของน้ำเนี่ยการทดสอบทั่วๆไปโดยประชาชนเองเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกทำให้เราจะต้องเชื่อเครื่องหมายของอย.ที่เขาเป็นคนที่ตรวจสอบสถานที่ผลิตโดยที่ดูตั้งแต่น้ำดิบมานะฮะขณะเดียวกันโรงกรองประปาที่มีมาตรฐานเขาจะต้องทำตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลกแต่สรุปแล้วคลิปทดสอบน้ำที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับการทดลองดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือไม่เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ขอความกรุณาประชาชนอย่าหลงเชื่ออย่าหลงแชร์คลิปดังกล่าวต่อไปครับคือคลิปนี้ข้อมูลไม่ถูกต้องนะฮะเป็นการตีความที่ผิดเพราะฉะนั้นไม่ควรจะแชร์ต่อครับอันตรายหรือปลอดภัยอาจจะยืนยันไม่ได้แค่ด้วยการเห็นหรือการฟังนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะเชื่อคิดให้แน่ก่อนจะแชร์คิดให้ชัวร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์